นี่คือชาติสุดท้ายบัดนี้การเกิดใหม่ไม่มีอีกแล้วสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับพระพุทธเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะย้อนกลับไปไกลถึงในช่วงที่ชมพูทวีปยังคงเต็มไปด้วยความเชื่อเวทมนต์และการแสวงหาความจริงตั้งแต่ประสูติไปจนถึงการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้าตอนที่1กำเนิดมหาบุรุษครับติดต่อโฆษณาได้ที่ contactme.dudi@gmail.com สนับสนุนหลักพันร่วมสืบสารตำนานให้คงอยู่สืบไปนานมาแล้วครั้งที่บริเวณประเทศอินเดียยังถูกเรียกขานว่าชมพูทวีปช่วงเวลานั้นชาวอาริยกะได้อพยพข้ามเขาหิมาลัยลงมาตั้งรกรากอยู่ในชมพูทวีปด้วยความรู้และขนบธรรมเนียมที่เจริญกว่าพวกเขาจึงขับไล่ชาวมิลัคคะเจ้าถิ่นเดิมให้ไปอยู่ทางตอนใต้แล้วแบ่งชมพูทวีปออกเป็น2 ส่วนได้แก่มัชชิมชนบทที่เปรียบเสมือนประเทศกลางที่มีความเจริญรุ่งเรืองกว่าและปัจจันตชนบทที่เปรียบเสมือนหัวเมืองชั้นนอกมีการแยกการปกครองออกเป็นแคว้นต่างๆ16แคว้นเช่นอังคะมคธกาสีมัลละโดยจะมีการปกครอง2แบบคือพระราชาเป็นผู้ถืออำนาจเด็ดขาดและการปกครองแบบสามัคคีธรรมที่แม้จะมีกษัตริย์ในแต่ละแคว้นแต่อำนาจสิทธิ์ขาดไม่ได้มาจากราชาเพียงองค์เดียวทว่าเหล่าราชวงศ์ทั้งหลายจะมาประชุมปรึกษาหารือและตัดสินใจเรื่องกิจการบ้านเมืองร่วมกันเสมอนอกเหนือจากการแบ่งเขตแดนแล้วนะครับในสังคมชมพูทวีปขณะนั้นยังแบ่งผู้คนออกเป็น4 จำพวกเรียกว่าวรรณะอันได้แก่วรรณกษัตริย์พราหมณ์แพทย์และสูตรแต่ละวรรณะก็จะมีหน้าที่และการศึกษาที่แตกต่างกันลูกหลานที่เกิดในแต่ละวรรณะก็จำเป็นจะต้องทำหน้าที่ตามต้นตระกูลของตนเองสืบไปโดยวรรณกษัตริย์นั้นมีหน้าที่ดูแลบ้านเมืองศึกษายุทธวิธีการปกครองการทำศึกสงครามส่วนวรรณพราหมณ์ก็จะมีหน้าที่ฝึกสอนทำพิธีทางความเชื่อพวกแพทย์ก็จะเป็นพลเรือนทั่วไปมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนและก็ประกอบอาชีพต่างๆและสุดท้ายก็คือวรรณสูตรเป็นชนชั้นแรงงานมีหน้าที่ทำงานรับใช้และรับจ้างต่างๆระบบวรรณะนี้เองล่ะครับนำมาซึ่งการถือตัววรรณะที่สูงกว่าอย่างกษัตริย์หรือพราหมณ์ก็มักจะรังเกียจวรรณะที่ต่ำกว่าพวกเขาจะไม่สุงสิงหรือคบหาเป็นสามีภรรยาเด็ดขาดหากแต่งงานข้ามวรรณะจนมีลูกด้วยกันลูกของพวกเขาจะถูกเรียกว่าจันทานเป็นชนชั้นนอกวรรณะและกลายเป็นที่รังเกียจซึ่งในเวลานั้นนะครับชมพูทวีปมีความเชื่อหลากหลายมากทั้งการเวียนว่ายตายเกิดการเกิดใหม่เรื่องของเวรกรรมที่เป็นตัวกำหนดทุกข์สุขการยกย่องผู้เป็นศาสดาของลัทธิแตกแยกย่อยออกไปหลากหลายความเชื่อมีพวกมุนีหรือนักบวชที่สละสิ่งต่างๆสละวรรณะในสังคมแล้วออกไปบำเพ็ญตนตามลัทธิของตนเพื่อเสาะแสวงหาความหมายของชีวิตและหนทางแห่งการพ้นทุกข์อยู่มากมายและในทางตอนเหนือของดินแดนชมพูทวีปนี้เองล่ะครับมีบริเวณที่เต็มไปด้วยดงไม้สักเรียกว่าสักกชนบทหรือแคว้นสักกะและในแคว้นสักกะนั้นก็มีอยู่เมืองหนึ่งที่เป็นสถานที่บำเพ็ญของกบิลดาบทเมืองนั้นจึงได้ชื่อว่ากรุงกบิลพัสเมืองที่มีการปกครองแบบสามัคคีธรรมโดยเหล่ากษัตริย์ในสากยวงศ์ที่มีต้นตระกูลมาจากอาทิตยโคตหรือโคตมโคตสืบต่อกันมายาวนานรุ่นต่อรุ่นโดยก่อนที่กรุงกบิลพัสจะถูกก่อตั้งขึ้นนั้นนะครับได้มีตำนานระบุเอาไว้ว่าพระเจ้าโอกาการาชและมเหสีได้ปกครองเมืองของตนเองและมีพระราชบุตรด้วยกัน4 พระองค์และก็พระราชบุตรีอีก5 พระองค์แต่พระมเหสีเนี่ยได้สิ้นใจจากไปก่อนวัยอันควรพระเจ้าโอกาการาชจึงแต่งตั้งมเหสีใหม่แต่ดันเผลอพลั้งปากประทานพรให้ด้วยซึ่งมเหสีใหม่นั้นนะครับก็ได้ขอให้พระราชบุตรของตนเองได้ครองราชย์สืบราชสมบัติท
ทำให้พระเจ้าโอกากราชจำเป็นจะต้องให้ลูกชายและลูกสาวที่เกิดจากมเหสีองค์กรออกไปสร้างเมืองใหม่ของตัวเองแทนเหล่าพระราชบุตรและพระราชบุตรีก็เลยได้มาสร้างเมืองใหม่ในดงไม้สักซึ่งก็คือกบิลพัสนั่นเองและนับตั้งแต่นั้นกรุงกบิลพัสก็ยังคงอยู่เรื่อยมาจนในสมัยของพระเจ้าสุทโธทนะกรุงกบิลพัสก็ยังคงรุ่งเรืองและสงบสุขพระเจ้าสุทโธทนะนั้นนะครับได้แต่งตั้งพระนางสิริมหามายาธิดาจากกรุงเทวทหะให้มาเป็นมเหสีนางเป็นสตรีผู้มีศีลธรรมบริสุทธิ์บำเพ็ญบารมีมาดีและมีอายุขัยที่แน่นอนบนสวรรค์ชั้นดุสิตพระโพธิสัตว์จึงถูกเชิญให้ลงมาประสูติบนชมพูทวีปในครรภ์ของพระนางสิริมหามายาในวันเพ็ญเดือน8พระนางสิริมหามายาจึงสุบินเห็นพญาช้างเผือกลงมาอยู่ในครรภ์ซึ่งภายหลังพระสุบินนี้เองล่ะครับพระนางสิริมหามายาก็ตั้งครรภ์จริงๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่ใกล้เวลาประสูติแล้วพระนางสิริมหามายาก็อยากจะเดินทางกลับกรุงเทวทหะเพื่อไปคลอดบุตรในบ้านเกิดตามธรรมเนียมขณะที่ขบวนเดินทางได้เคลื่อนมาถึงสวนลุมพินีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะพระนางสิริมหามายาก็รู้สึกประชวรพระคันเหล่าข้าราชบริพารจึงจำเป็นจะต้องจัดสถานที่ประสูติในสวนลุมพินีอย่างเร่งด่วนในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เวลาสายใกล้เที่ยงพระนางสิริมหามายาก็ประสูติบุตรใต้ต้นสาละโดยให้ประสูติพระกุมารในท่ายืนและใช้มือข้างหนึ่งจับกิ่งต้นสาละเอาไว้พระนางเนี่ยนะครับไม่เจ็บปวดไม่เปรอะเปื้อนเลยมีเทวดาบนสวรรค์มากมายมาต้อนรับการเกิดของพระกุมารพร้อมๆกับสร้างทานน้ำร้อนน้ำเย็นลงมาจากอากาศให้ด้วยและทันทีที่ประสูติพระกุมารก็ก้าวเดินโดยมีดอกบัวรองรับทุกย่างก้าวถึง7ก้าวก่อนที่พระกุมารจะเปล่งวาจาอันองอาจออกมาว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดเป็นผู้ประเสริฐที่สุดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้การเกิดใหม่ไม่มีหลังจากการประสูติของพระกุมารไม่นานพระเจ้าสุทโธทนะก็ทราบข่าวและสั่งบริวารให้เชิญพระนางสิริมหามายาพร้อมพระกุมารกลับสู่กรุงกบิลพัสทันทีข่าวการประสูติเนี่ยนะครับแผ่ออกไปอย่างกว้างขวางช่วงเวลานั้นอสิตดาบทซึ่งเป็นที่นับถือของกษัตริย์ได้เดินทางมาเยี่ยมพระกุมารพระเจ้าสุทโธทนะก็ได้อุ้มพระกุมารมาทำความเคารพอสิตดาบทเมื่ออสิตดาบทเห็นพระกุมารเขากลับลุกออกจากอาสนะแล้วก้มลงกราบพระกุมารพร้อมทั้งร่ำไห้ออกมาเนื่องจากพระกุมารนั้นมีลักษณะเป็นมหาบุรุษลักษณะของผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากอยู่ครองราชย์ก็จะได้เป็นจักรพรรดิราชได้ครองแผ่นดินสุดขอบมหาสมุทรแต่หากออกผนวดก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลกและเหตุที่อสิตดาบทร่ำไห้ออกมานั้นมันก็เป็นเพราะเขาเนี่ยรู้ดีว่าตนเองนั้นแก่ชรามากแล้วคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นพระศาสดาเอกเพราะต้องสิ้นอายุไขไปก่อนเมื่อเสร็จสิ้นการเยี่ยมเยียนแล้วอสิตดาบทก็ลากลับไปในอีก5วันต่อมาครับหลังการประสูติพระเจ้าสุทโธทนะก็ได้เชิญให้พราหมณ์108คนมาชุมนุมและตั้งชื่ออันเป็นมงคลให้แก่พระกุมารว่าสิทธัตถะอันมีความหมายว่าผู้สำเร็จทุกสิ่งที่ปรารถนานอกจากนี้นะครับเหล่าพราหมณ์8คนจากพราหมณ์ทั้งหมดก็ได้ทำนายลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะว่าเป็นมหาบุรุษเช่นเดียวกับอสิตดาบทคือถ้าได้ครองราชย์ก็จะได้เป็นจักรพรรดิราชแต่ถ้าออกผนวดก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีเพียงแค่โกณทัญญะพราหมณ์ที่มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่มคนเดียวเท่านั้นที่ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้นจะได้ออกบวชและเป็นศาสดาเอกของโลกอย่างแน่นอนหลังจากที่พระกุมารประสูติมาได้ครบ7วันพระนางสิริมหามายาผู้เป็นมารดาก็สิ้นพระชนม์พระเจ้าสุทโธทนะจึงให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นน้าให้มาเป็นผู้ดูแลเจ้าชายสิทธัตถะต่อไปจนกระทั่งต่อมาพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางประชาบดีก็มีโอรสธิดาด้วยกันนั่นก็คือเจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงรูปนันธา
แต่พระนางประชาบดีนั้นก็ยังคงเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะด้วยความรักเช่นเดิมไม่ต่างกับลูกที่เกิดจากครรภ์ของตนเจ้าชายสิทธัตถะนั้นนะครับเติบใหญ่ทุกคืนวันและได้รับการเลี้ยงดูอย่างสุขสบายเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้7 ปีพระเจ้าสุโธทนะก็เพิ่มพูนความเพลิดเพลินให้กับชีวิตของลูกชายโดยสร้างสระบัวขึ้นมา3 สระเอาไว้เป็นสถานที่วิ่งเล่นของเจ้าชายนอกจากนี้นะครับทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยก็จะมีคนคอยกลางร่มกดขาวให้เสมอไม่ต้องให้ถูกแดดหรือละอองน้ำค้างเลยเพราะพระเจ้าสุโธทนะหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เจ้าชายสิทธัตถะไม่คิดออกบวชในอนาคตนั่นเองและเช่นเดียวกับลูกหลานกษัตริย์คนอื่นๆเจ้าชายสิทธัตถะได้ร่ำเรียนศิลปะวิทยาของกษัตริย์มากมายจากสำนักครูวิศวามิตรซึ่งเจ้าชายเนี่ยก็สามารถร่ำเรียนได้อย่างว่องไวและโดดเด่นกว่าคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันโดยเฉพาะศิลปะการยิงธนูนอกจากนี้พระเจ้าสุโธทนะที่กังวลว่าโอรสเนี่ยจะออกผนวดตามคำทำนายนอกจากจะเพิ่มพูนปัญญาแล้วพระองค์ยังพยายามเพิ่มพูนความสุขความสำราญด้วยสิ่งสวยงามงานรื่นเริงทั้งดนตรีการแสดงเพื่อให้เจ้าชายได้พบแต่ความสุขได้อยู่อย่างไร้ทุกข์ตลอดเวลากระทั่งเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้16 ปีพระเจ้าสุโธทนะก็ได้สร้างปราสาท3 ฤดูขึ้นคือปราสาทฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวและก็จัดการอภิเษกเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางยโสธราธิดาจากกรุงเทวทหให้ด้วยช่วงเวลานั้นชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะจึงเพียบพร้อมไปด้วยสมบัติและชายาที่งดงามข้างกายจนวันหนึ่งครับขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะพระชนมายุได้29 พรรษาเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้มีโอกาสออกไปชมอุทยานถึง4 ครั้งและทุกครั้งเนี่ยพระองค์ก็จะได้พบกับเทวทูตทั้ง4ที่แปลงกายลงมาปรากฏให้เห็นเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะซึ่งตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายพระองค์ก็รู้สึกสังเวชใจอย่างมากแต่พอเมื่อเจ้าชายได้เห็นสมณะหรือคนที่สละชีวิตปกติไปเป็นนักบวชเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นสมณะนั้นกลับมีท่าทางที่สงบน่าเลื่อมใสเจ้าชายสิทธัตถะจึงรู้สึกพึงพอใจมากและเห็นว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นมันน่าเบื่อหน่ายมัวแต่สุขสมอยู่กับสิ่งรอบกายที่หาประโยชน์ไม่ได้เวลาเห็นปราสาทที่เต็มไปด้วยนางบำเรอก็เหมือนอยู่ในป่าช้าพระองค์จึงมีความปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นมากกว่านี้เจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินใจที่จะออกบวชแต่ในช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจนี้เองล่ะครับพระนางยโสธราก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสพอดีทันทีที่เจ้าชายสิทธัตถะทราบข่าวก็ถึงกับอุทานว่าราหุลังชาตังแปลว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอเพราะพระโอรสนั้นเปรียบเสมือนบ่วงที่มาจากความรักความผูกพันทำให้การตัดสินใจออกบวชยิ่งยากลำบากขึ้นไปอีกพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะจึงได้ชื่อว่าราหุลที่มีความหมายว่าบ่วงแต่ยังไงก็ตามนะครับการตัดสินใจที่จะออกผนวดของเจ้าชายสิทธัตถะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงในคืนที่ราหุลกุมารถือกำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะได้หนีออกจากกรุงกบิลพัสโดยขึ้นขี่ม้ากันทกะสีขาวและมีนายชนะติดตามไปด้วยเวลาใกล้รุ่งเจ้าชายสิทธัตถะก็เดินทางมาถึงแม่น้ำอโนมาจุดแบ่งเขตแดนระหว่างแคว้นสักกะกับแคว้นมันละพระองค์ก็ได้หยุดและให้นายชนะนำม้ากันทกะสีขาวกลับเข้าเมืองไปเพื่อบอกข่าวให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าพระองค์เลือกที่จะสละชีวิตเดิมแล้วเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะครับใช้พระขันตัดผมของตัวเองออก2 องคุลีและมวยไว้จากนั้นก็นุ่งห่มผ้ากาสายะหรือผ้าย้อมน้ำฝาดอธิษฐานบรรพชิตเป็นพระสมณโคดมณริมแม่น้ำอโนมาซึ่งคำว่าโคดมก็มาจากชื่อโคตมะอันเป็นชื่อต้นตระกูลของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองหลังจากการออกบวชเนี่ยนะครับพระสมณโคดมก็อาศัยอยู่ในสวนมะม่วงเขตอนุปิยนิคมของแคว้นมันละอยู่7 วันก่อนจะออกเดินทางต่อไปยังแคว้นมคธและเมื่อผ่านกรุงราชคฤห์ของพระเจ้าพิมพิสารชาวเมืองต่างก็เล่าลือถึงนักบวชพระสมณโคดมที่น่าเลื่อมใสกันไปทั่วทั้งเมือง
จนพระเจ้าพิมพิสารทราบเรื่องก็เลยเดินทางมาพบพระสมณโคดมและชวนให้ท่านมาครองราชย์ร่วมกันเนื่องจากเห็นว่าพระสมณโคดมนั้นมีเชื้อสายกษัตริย์แต่พระสมณโคดมได้ปฏิเสธกลับไปโดยให้เหตุผลว่าท่านต้องการจะตรัสรู้มากกว่าพระเจ้าพิมพิสารได้ยินเช่นนั้นก็พลอยยินดีด้วยทั้งยังร้องขอว่าหากวันใดที่พระสมณโคดมตรัสรู้แล้วขอให้ท่านจงกลับมาเทศนาสอนตนด้วยพระสมณโคดมก็รับคำแล้วออกเดินทางต่อไปศึกษายังลัทธิต่างๆเพื่อเสาะแสวงหาหนทางตรัสรู้พระสมณโคดมเนี่ยนะครับได้เข้าไปศึกษาอยู่ยังสำนักของอาลาระดาบทและสำนักของอุทกดาบทแต่แม้จะเล่าเรียนจนครบถ้วนและแตกฉานแล้วแต่พระสมณโคดมก็ยังไม่พบหนทางของการตรัสรู้พระองค์จึงตัดสินใจออกเดินทางจากสำนักของเหล่าอาจารย์เพื่อไปเสาะแสวงหาหนทางตรัสรู้ในสถานที่ใหม่จนเมื่อพระองค์มาถึงอุรุเวลาเสนานิคมในแคว้นมคธพระสมณโคดมก็ไปพบกับที่ชายป่าแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเนรัญชาราเป็นพื้นที่ที่ราบเรียบมีน้ำใสไหลเย็นและสงบเงียบมากพระองค์จึงตัดสินใจปักหลักอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อทดลองการหาหนทางหลุดพ้นด้วยการบำเพ็ญทุกขกิริยาคือการทรมานร่างกายด้วยวิธีการที่ยากและลำบากเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ต่อไปครับการบำเพ็ญตนเพื่อหาหนทางดับทุกข์ของเจ้าชายสิทธัตถะจะสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนทีมงานนั่นก็คือการเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้ผ่านทางลิงก์สินค้าที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้หรือจะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องส่งซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย